สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง1989 Channel นะครับผมอยู่กับผมเองนะครับหมูครับ วันนี้มาขึ้นสับปะรดนะครับผมที่เชียงรายนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้เต็มตู้แล้วครับเข้ามาเรื่อยๆครับสับปะรดแพ็คกล่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถ่ายตอนเต็มตู้นะครับผมเวลานี้เราก็ขึ้นของเต็มตู้แล้วนะครับผมบ่าย3 โมงกว่าครับ15 นาฬิกาก็เดี๋ยวปล่อยเกษตรตรวจปล่อยเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็รอออกตอนเช้าได้เลยครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นตู้เต็มแล้วนะครับผมทำการปิดตู้ล็อกซีนนะครับได้ล็อกซีนที่เรียบร้อยนะครับผมก็ออกเดินทางพรุ่งนี้เช้านะครับผม7 นาฬิกานะครับ
ายนี้ขอขอบพระคุณท่านที่ชมคลิปมาจนจบตอนนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณท่านที่กด Subscribe ไว้แล้วด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านที่จะกด Subscribe คนใหม่ด้วยนะครับผมวันนี้กระผมหมูครับช่อง1989 Channel ขอลากันด้วยภาพนี้เลยนะครับผม